อีกเรื่องหนึ่งที่คนถามกันมาเยอะเลยนะคะก็คือเรื่องของโรคค่ะคือต้นไม้เนี่ยย่อมมีวันโรยราเนาะย่อมมีวันที่จะเสื่อมสภาพไปค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะทีนี้สาเหตุเนี่ยก็มี108,000 ประการเลยเนาะแม้ว่าสาเหตุยังไม่สำคัญเท่าวิธีการจัดการนะว่าต้นเป็นแบบนี้แล้วเราอ่ะจะแก้ปัญหายังไงแก้ไขมันมีวิธีการทำอะไรได้บ้างยอดฮิตเลยคุณเดียวคือต้นเนี่ยยืดยาวผิดรูปครับผมส่วนใหญ่เลยคือได้รับแสงไม่เพียงพอส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงตามคอนโดได้แดดแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงซึ่งไม้โดยปกติในธรรมชาติเนี่ยต้องการแดดค่อนข้างเยอะ5-6 ชั่วโมงก็คือดีที่สุดก็คือแดดนานที่สุดนะฮะแต่ว่าการเลี้ยงบางคนมีแดดแค่ช่วงเช้า 2-3 ชั่วโมงก็จะทำให้ต้นไม้มันโตผิดรูปนะฮะแต่มันก็ยังอยู่ได้ยืดยาวผิดรูปแก้ไขได้ไหมคะการแก้ไขไม่ให้ยืดยาวอาจจะทำไม่ได้ในลักษณะแดดที่แบบเดิมก็คือแดดน้อยแต่เราทำให้สวยขึ้นได้ครับอย่างต้นนี้แมมมิลาเรียคามิเน่ปกติจะต้องเป็นกลมเป็นอย่างนี้เป็นกลมสวยงามน่ารักทรงดีทีนี้เราก็จะมาทำให้เขาสวยขึ้นแล้วเป็นการขยายพันธุ์ด้วยโอ้ดีงามทุกประการแม้ว่านะอย่าเพิ่งแป๊บดึงแม้ว่านะเหมาะกับคนที่เลี้ยงต้นไม้ริมหน้าต่างแล้วเจอปัญหาอย่างนี้เยอะๆแล้วจากนั้นรู้สึกว่าเริ่มชอบแคคตัสแล้วอยากจะขยายพันธุ์โอ้โหเหมาะเหม็งเลยต้นยาวยืดนี่กลายเป็นสิ่งดีไม่ต้องทิ้งครับไม่ต้องทิ้งเลยไม้ยังอยู่ได้ครับค่ะมันยืดเราก็ตัดเลยเอาเฉพาะส่วนข้างบนนำไปปลูกใหม่นี่ก็เดี๋ยวจะตัดให้ดูเลยก็เดี๋ยวผมจะตัดประมาณนี้ประมาณนี้ดูยังไงคะเล็งยังไงก็ผมกะว่าจะให้ส่วนตรงเนี้ยที่นำไปปลูกใหม่เนี่ยปลูกแล้วเป็นลักษณะกลมพอดีจะได้สวยเลยครับก็จะตัดประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมตัดออกจากตัวฮะแม่สอนไว้คุณแม่ยืนยิ้มอยู่ตรงนี้ตัดเลยฮะหั่นไปเลยครับตัดออกมาแบบนี้เลยครับตัดออกมาแบบนี้เลยเรียบร้อยอันนี้ก็ทิ้งไว้ทั้งคู่เลยถ้าอยากให้ออกรากเร็วก็คือทายาเร่งรากก็ตัดปุ๊บก็ทาได้เลยแต่สำหรับส่วนของแมมเนี่ยถึงไม่ใช้ยาเร่งรากมันก็ออกรากง่ายอยู่แล้วอันนี้ผมจะไม่ทานะครับค่ะก็คือเราตัดออกมาแล้วก็วางไว้เฉยๆเลยครับอย่าให้แผลเนี่ยโดนน้ำให้อยู่ในที่แห้งหรือลำไรก็ได้แต่ห้ามโดนน้ำเด็ดขาดนั่นแหละครับทิ้งไว้ประมาณถ้าแผลใหญ่ขนาดเนี้ยทิ้งไว้อย่างน้อย7 วันอย่างของผมทิ้งก็ 7-10 วันแต่ส่วนใหญ่จะเกินมักจะเป็นอย่างนั้นรอจนรากออกมาเลยค่ะครับซึ่งพอเราเอาไปเลี้ยงพอเราตัดออกมาแล้วเขาก็จะหดเหี่ยวเข้าไปไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจครับเป็นปกติใช่ครับแล้วรากเขาจะงอกออกมาเองขอให้ใจเย็นๆใจเย็นๆครับเลี้ยงกระบองเพชรไม้โตช้าต้องใจเย็นครับค่ะอันนี้เราก็ไปวางเอาไว้พอเขารากงอกมาเสร็จเราทำไงต่อคะก็เอาส่วนนี้ที่กำลังมีรากแล้วก็ปลูกเลยส่วนโคนไม่เสียเปล่านะครับไม้พอโดนตัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอแผลตรงนี้แห้งก็จะเริ่มแตกหน่อออกมาตามรอบๆนี้จะแตกเยอะแตกน้อยแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นไม้แต่ตัวนี้มันก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ทั้งโคนและยอดนะฮะก็เป็นการขยายพันธุ์ทางหนึ่งเหมือนกันครับซึ่งพอเขาแตกหน่อออกมาแล้วเนี่ยเราไม่ชอบต้นนี้ของเขาเราไม่ชอบลำต้นเขาแล้วเราก็เอาหน่อนั้นอ่ะก็เด็ดหน่อออกไปปลูกใหม่เป็นอีกต้นหนึ่งได้เด็ดหน่อไปปลูกใหม่ต้นหนึ่งซึ่งวิธีการชำหน่อก็ดูได้ในคลิปเรื่องชำหน่อกับคุณเดียวนะคะนี่ค่ะครับผมอ๋อดีงามได้ประโยชน์ได้สถานเราอยากจะปล่อยไว้ถ้ามันออกหน่อรอบสวยเราปล่อยไว้เป็นกอก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับก็เลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้แล้วแต่ใจรักแล้วแต่จะชอบเป็นความมหัศจรรย์ของแคคตัสเนาะใช่ครับคือเป็นพืชที่พยายามเอาชีวิตรอดในทุกสภาวะค่ะก็เลยแตกออกมาได้สบายเลยอันนี้เสร็จเรียบร้อย
ต่อมาอันเนี้ยแอสโตรเนี่ย ครับ ชอบเป็น โรค ชอบเป็น ใช่ อืม ฮะตรงนี้เลย มันก็จะแบ่งประมาณนี้คือถ้าเห็นส่วนเนี้ยที่เป็นสีน้ำตาลของไมลิโอสติกมาเนี่ย ตัวเนี้ยจะไม่ถือว่าเป็นโรค ค่ะ เป็นปกติ เป็นปกติที่อาจจะไม่ปกติ คือที่ส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนี้ก็คือว่าดินเก่า ลักษณะดินเก่า พอดินเริ่มเก่า ระบบรากเริ่มไม่ดี การโตเริ่มช้าลงแว็กซ์โดยธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยมันก็จะไม่มีคลุมที่ต้น พอไม่มีแว็กซ์คลุมที่ต้นปุ๊บพอสัมผัสความชื้นนานๆโดยเฉพาะบ้านเราเป็นเมืองร้อนชื้นความชื้นในอากาศสูง ค่ะ ตรงนี้มันก็จะเกิดเหมือนคอกอะครับคือป้องกันความชื้นโดยธรรมชาติของต้นไม้ ก็จะเกิดเป็นคราบน้ำตาลแข็งๆอย่างเงี้ยฮะเป็นระบบป้องกันความชื้นของต้นไม้ ส่วนใหญ่ที่เห็นในธรรมชาติจะเกิดกับต้นไม้ที่อายุมากๆแก่ๆฮะก็จะเกิดอันนี้ได้สำหรับต้นนี้ก็คือไม่ได้เปลี่ยนกระถางนาน ดินแน่นการเจริญเติบโตเริ่มช้า ต้นไม้ก็จะสร้างลักษณะเนี้ยฮะเป็นคราบน้ำตาล แต่ส่วนแบบนี้อันนี้ฮะจุดน้ำตาลแดงๆอันนี้ก็คือโรคฮะแต่ผมไม่รู้ว่าผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องโรค ค่ะค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่รู้ว่ามันเป็นอาการ รู้ว่าอันนี้เป็นอาการผิดปกติ ใช่ผิดปกติ ต้นเริ่มเป็นแผลก็แสดงว่าระบบรากบางส่วนเริ่มเสียหายแล้วอันนี้เดี๋ยวเราก็จะลองมาลื้อกันว่า ค่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ค่ะ ซึ่งของแม ครั ว บ คุณเดียวลื้อเลยค่ะ คือ ครับ แมวจะเล่าให้ฟังว่าของแมวก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันคราบ ครับ น้ำสีน้ำตาลแดงเนี่ยเมื่อปี ครับ ที่แล้วแล้วไม่มีความรู้อะไรเลย นึกว่าเขาไม่สบาย นึกว่าเขาป่วยแล้วก็เลยทิ้งค่ะ ก็ ทิ้งไปเลย เป็นทางที่ง่ายที่สุด ถือว่าเป็นทางที่ดี ทิ้งแล้วซื้อใหม่ ค่ะ อันนี้ครับ แต่นี่เผื่อคนที่ไม่อยากทิ้งนะ ก็ลองมา สำหรั ทำดู บางต้นมีความสำคัญทางจิตใจสำหรับหลาย ๆ คนก็ไม่ต้องทิ้ง ค่ะ เก็บรักษา ค่ะ ได้ครับ ค่ะ อย่างเนี้ยจะเห็นเลยว่าระบบรากแน่นมากแล้ว แน่นมาก แทบจะไม่มีอาหารกินเลยเหลือแต่รากอันนี้ถอดกระถางมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่กระถาง ค่ะเพราะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยลากแน่นเต็มที่เลยอะ ครับ ค่ะ ระบบรากอาจจะดีแต่ว่าไม่มีอาหารกินแล้ว คือดินเก่าอย่างที่ผมบอกไปทีแรก ค่ะ นะฮะเราก็จะลื้อดู มันจะมีรากบางส่วนอย่างที่เห็นน่ะมันอัดแน่นแล้วก็รากเสียแล้ว รากแห้งมากจน ใช่ ขาด ใช่ครับ คือไม่ใช่เป็นรากสดๆที่หาอาหารกินแล้วฮะเนี่ยฮะจะมีด้านในบางส่วนที่เปื่อยเน่าอะฮะเนี่ยครับ คือทางที่ดีเราก็ลื้อรากออกมา แล้วก็ตัดแต่งนะฮะตัดแต่งปลูกใหม่ฮะผมก็บี้ออกไปหมดเลยรากเก่าๆขาดๆเปื่อยๆนะฮะเอาไปหมดเลย ค่ะ พอต้นไม้ออกรากใหม่เจริญดีแล้วยอดก็จะใสขึ้น อาการเหล่านี้คือไม่หายไปนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ แต่ว่ายอดใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะไม่เป็น แล้วเวลามันโตมันก็จะไล่ส่วนนี้ลงไปครับ อ๋อ คือมันก็เดี๋ยวคุณเดียวมันจะโต ครับ ขึ้น ครับ แล้วอันเนี้ยก็ถูกไล่ลงไปเอง แต่ว่า ใช่ ไม่ ครับ ลุกลามเนาะ ถ้ามันแห้งอย่างนี้จะไม่ลุกลามครับ อ๋อ ครับ ค่ะ หรือบางทีมันอาจจะเกิดหน่อใหม่ขึ้นมาเป็นไปได้ไหมคะ อันนี้มัน คือ เป็นไหม ถ้าอย่างไมลิโอสติกมาเนี่ยคือถ้ายอดไม่ได้เสียก็จะไม่มีหน่อด้านข้าง จะเป็นไม้เดี่ยวอะครับ ค่ะค่ะ ครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือพอเอาออกหมดแล้วเนี่ย ครับ ก็ไปปลูกใหม่ได้เล ไป ย ปลูก แล้ว ใหม่ ก็ลอง ได้ ดู ใช่ครับ ค่ะ แล้วก็เลี้ยงปกติอย่าทิ้งอย่าลืมรดน้ำค่ะ ครับ ลืม อย่าร ด ปล่อย น้ำ ให้มันแห้งจนเกินไป แล้วก็ ค่ะ ดินก็พอเก่าแล้วก็เริ่มต้องเปลี่ยนตาม ค่ะ เวลาครับ ซึ่งเวลาที่เราเปลี่ยนอย่างเงี้ยเนาะ ครับ แล้วก็เอาไปใส่ดินใหม่อ่ะบางทีเราจะใจร้อนอ่ะ ฮะ นึกว่ามันไม่รอดแล้วล่ะไม่เห็นมันเปลี่ยนแปลงเลยเลย คือกระบองเพชรต้องใช้เวลาครับ เพราะว่าเป็นไม้โตช้ายิ่งต้องใช้เวลาครับ บางทีเป็นเดือนเนาะกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงสำห ใช่ อัน ใช่ เนี้ย ครับใช่ครับใช่ครับ ค่ะ เนี่ยครับ อ๋อ ก็ทำลักษณะประมาณเนี้ยครับ อืม ตัวไหนเห็นผิดปกติไม่แน่ใจก็ลื้อออกมาดูสภาพเรื่อง ค่ะ รากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม
แล้วก็จะทำให้เราได้ตัดแต่งเปลี่ยนใหม่ฮะค่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราลื้อรากขึ้นมาแล้วเจอเพลี้ยแป้งหรือไรแดงครับทำยังไงคะก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นเพลี้ยที่รากถ้าลักษณะต้นที่มันเหี่ยวอย่างเงี้ยถ้าเจอเพลี้ยที่รากเราก็ล้างน้ำออกทิ้งให้หมดแล้วก็เอาไปแช่ยากันเพลี้ยค่ะครับก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปค่ะแล้วก็ทำวิธีการส่วนผสมอะไรก็คือตามที่เขาเขียนไว้ในคำแนะนำเขาขึ้นอยู่กับซื้อยี่ห้ออะไรแบบไหนใช่มีหลายอย่างก็ทางร้านก็คงจะแนะนำฮะเกี่ยวกับเรื่องยาค่ะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเจอนะคะไรแดงหรืออะไรก็เขี่ยสัตว์ออกไปแล้วก็ส่วนใหญ่ไรแดงเนี่ยมันจะลงสำหรับไม้เป็นบางชนิดเท่านั้นเองที่เขาชอบมีอยู่ก็พวกกลุ่มแอดดิเนียแอดดิเนียมอะไรเงี้ยส่วนกระบองเพชรเนี่ยจะไม่ค่อยเจอมีเหมือนกันพวกไม้ผิวอ่อนๆโลโฟฟอล่าอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างลายแดงครับก็ค่อยดูสังเกตเอาฮะถ้ามีก็แยกออกมาลดยาอะไรฮะดูแลครับทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งก็คืองี้ถ้ามันเปียกถ้ามันอยู่ในสภาพที่เปียกก็คือทิ้งไว้แห้งก่อนอย่าเพิ่งปลูกถ้าแห้งหรือรากงอกแล้วก็ค่อยปลูกนะคะไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรเรื่องเป็นโรคนะคะแล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆใช่ฮะคือเราปลูกไปเราก็ต้องเรียนรู้กับเขาไปฮะว่าต้องทำอะไรยังไงอันนี้มันก็คือความสนุกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะโอเคก็อันนี้ก็คือถ้าเกิดเจอลักษณะแบบนี้ก็ตัดรากแล้วก็ไปปลูกใหม่ได้นะคะอันนี้ล่ะคะอันนี้ดูมีคราบเยอะจังถ้าเป็นถึงขนาดนี้แล้วที่เห็นเนี่ยคือน่าจะเกิดจากความชื้นสูงด้วยระบบรากเสียด้วยดินเก่าด้วยหนักหนาสาหัสเลยรอยโรคเนี่ยคือเกือบจะลามถึงบนยอดแล้วคือถ้าเป็นลักษณะเนี้ยคือส่วนใหญ่เลยผมจะทิ้งจริงๆเนี่ยทิ้งตั้งแต่ยังไม่เป็นขนาดนี้ด้วย ที่สวนเนี่ยเพราะว่าบางครั้งการรักษาโรคเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วก็ต้องการจัดการเยอะถ้าเราดูว่าต้นเนี้ยมันไม่ได้หายากมากหรือเรายังพอหาใหม่ได้ไม่ยากนักแล้วไม่ได้มีความสำคัญต่อจิตใจเราเยอะมากมายเราก็ทิ้งไปเป็นการจัดการที่ง่ายที่สุดค่ะแมวขอสนับสนุนความคิดนี้ค่ะครับแต่ทีนี้เราอยากดูรากกันไหมคะอยากดูรากกันนิดนึงเนาะเพื่อเป็นการเรียนรู้ว่ารากเขาต้นเขาเป็นอย่างนี้แล้วรากเขาจะเป็นยังไงเหรอครับหรือได้เลยค่ะก็จะเป็นรากแน่นๆอย่างนี้เหมือนกันรากแน่นๆนะคะครับส่วนใหญ่ที่เกิดโรคต่างๆอย่างเนี้ยคือพวกกระบองเพชรเป็นไม้ที่อยู่แถบแห้งแล้งอากาศค่อนข้างแห้งเรื่องเชื้อราเรื่องอะไรพวกนี้คือเขาจะไม่ค่อยทนต่อความชื้นส่วนบ้านเราเนี่ยคือเป็นเขตร้อนชื้นเพราะฉะนั้นเรื่องเชื้อราเรื่องความชื้นเนี่ยมีสูงมากการเป็นโรคเกี่ยวกับเชื้อราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะติดกับกระบองเพชรได้ง่ายอยู่ที่อากาศอะไรอย่างนี้ด้วยครับค่ะก็อย่าลดน้ำเยอะจนเกินไปเวลาที่เราลดน้ำเยอะอากาศชื้นมันก็ช่วยส่งเสริมให้เกิดโรคได้ง่ายขึ้นค่ะครับหน้าฝนนี่แหละค่ะใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เห็นเป็นบ่อยๆมีปัญหาหนักๆก็คือหน้าฝนเพราะว่าความชื้นในอากาศสูงและอีกอย่างก็คือหน้าฝนแดดไม่ค่อยมีครับพอแดดไม่ค่อยมีมันก็ไม่ได้ฆ่าเชื้อโรครอบๆไปมันก็เลยทำให้เป็นโรคง่ายค่ะถ้าไม่อยากเป็นโรคหน้าฝนก็อย่าลดน้ำเยอะแล้วก็อย่าให้โดนฝนเนาะค่ะมีแดดก็รีบเอาออกไปเพราะฉะนั้นโรงเรือนถึงได้สำคัญที่สุดใช่โรงเรือนถึงได้สำคัญเนาะค่ะครับอันนี้ก็รากก็คงจะเน่าไปอันนี้ค่ะอันนี้เป็นอะไรคะเป็นเอสโคบาเลียตัวหนึ่งครับซึ่งระบบรากอาจจะไม่ค่อยดีรากน้อยส่งผลให้ตัวนี้จริงๆต้องการแดดเยอะแต่ผมไปวางในตรงที่แดดไม่ได้ส่องถึงนานมากลักษณะต้นก็จะยืดยาวแต่จะเห็นว่ายอดอะไรเนี่ยเดินดีปกตินะฮะซึ่งถ้าเราไม่ชอบลักษณะอย่างนี้เราสามารถตัด
แล้วไปปลูกใหม่ในที่ที่มันเหมาะกับเขาคือแดดเยอะๆเดี๋ยวเราก็จะได้ต้นที่สวยทรงตามสายพันธุ์ครับ อันนี้สายพันธุ์เขาจริงๆจะ ค่อนข้างจะเป็นกอแต่เป็นกอแน่นๆฮะจะค่อนข้างกระชับกว่านี้จะสวยครับอันนี้คือต่างคนต่างไปเป็นเลื้อยเลยครับอันนี้ก็ผิดรูปไปเพราะผิดว่ารูปใช่จากแดดน้อยครับจากแดดน้อยซึ่งก็เป็นอันยอดฮิตที่เราจะเป็นเลยแล้วก็เริ่มมีสีคล้ำสีน้ำตาลใช่ครับพอหนามเก่าเขาจะเปลี่ยนจากสีเหลืองทองเป็นสีดำคล้ำคือเป็นเรื่องปกติของหนามเก่าค่ะซึ่งอันนี้ก็วิธีการก็จะเหมือนกันเลยอันนี้ก็คือตัดออกมานะคะใช่ครับสำหรับตัวนี้ก็ทายาเร่งรากได้อันนี้หนามคมครับใช้ฟอร์เซปช่วยหน่อยค่ะก็ใส่น้ำยาเร่งรากก็ได้นิดนึงนะคะทาน้ำยาเร่งรากทันทีตอนตัดค่ะดูได้ในตอนเรื่องของชำหน่อนะคะเพราะว่าใส่น้ำยาเร่งรากมีน้ำยาเร่งรากเหลืออยู่เราก็ทาเลยค่ะก็ทาเลยก็ทาไปทั่วๆแผลแค่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะครับแล้วก็วางทิ้งไว้ครับผมสักประมาณ7 วัน7 ถึง 10 วัน7 ถึง 10 วันให้เขาแห้งเลยนะคะครับให้แผลแห้งสนิทค่อยนำไปปลูกใหม่นะคะก็นำไปปลูกใหม่อันนี้ก็ตัดได้เรื่อยครับทีนี้คุณเดียวคะอันนี้เป็นไซส์เล็กๆทั้งนั้นเลยแต่เนี่ยมีของพี่ที่พี่เก็บไว้เพื่อการเรียนรู้ครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างก็อย่างลักษณะเนี้ยก็น่าจะเกิดโรคลาตำราค่ะเนี่ยค่ะหน้าตาของรามก็จะเป็นอย่างนี้แหละสีน้ำตาลผิวก็จะเสียแล้วแต่ว่าถ้าเราคือสภาพเขายังมีชีวิตอยู่ได้ถ้าเราเสียดายอยากจะได้สายพันธุ์ของเขาอย่างพวกเนี้ยพอเราลื้อออกมาเราก็ไปปลูกใหม่ได้พอปลูกปุ๊บเราก็ถ้าไม่อยากได้ทรงลักษณะที่มันผิดรูปอย่างนี้แล้วเราก็ตัดยอดเขาเลยแต่อันเนี้ยมันเป็นแทบจะถึงยอดแล้วการที่จะตัดยอดแล้วไปปลูกใหม่โรคที่มันยังอยู่เนี่ยมันก็ยังเห็นไม่สวยอยู่ทีนี้เราจะตัดแค่เฉพาะส่วนยอดเพื่อให้มันเกิดหน่อใหม่พอตัดยอดปุ๊บเขาก็จะให้หน่อใหม่รอสักเดือน2 เดือนก็จะเริ่มให้หน่อใหม่รอให้หน่อใหญ่สักขนาด2 เซนขึ้นไปเราก็สามารถแยกหน่อเอาไปปลูกเหมือนกับการแยกหน่อยิมโนอย่างที่สาธิตไปเดี๋ยวว่าจะลองตัดให้ดูคือตัดตั้งแต่ตอนที่ลื้อออกมาก็ได้ครับค่ะอันนี้เราจะตัดไม่เหมือนอันนี้เพราะว่าเราจะไม่เอาละส่วนยอดของต้นเนี้ยเราจะไม่ใช้ละถ้าพี่ตัดแล้วรอหน่อใหม่เนี่ยจะไม่เป็นราก็ถ้าเราเลี้ยงดูดีต้นเขาสมบูรณ์หน่อใหม่ออกมาก็จะไม่มีโรคครับข้อแรกตอนนั้นนะคะพอมันเป็นราเนี่ยพี่เนี่ยเอาน้ำยากันราค่ะมาผสมน้ำก่อนแล้วก็ทาน้ำยากันราแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งอันนี้คือถูกต้องคือการทาน้ำยากันราก็เหมือนกับการป้องกันไม่ให้ราที่มีอยู่แล้วกระจายเหมือนกับยับยั้งหยุดแต่มันร่องรอยยังอยู่ไม่หายไปใช่การหายไปก็คือเหมือนกับว่ายอดโตขึ้นแล้วก็ไล่โคนลงไปหาโคนไล่จากยอดลงไปหาโคนซึ่งเวลายอดมันโตขึ้นจะเป็นลักษณะนั้นแต่ร่องรอยก็ยังอยู่ครับทีนี้ถ้าพี่เอาหน่อตรงเนี้ยตัดออกมาแล้วไปกราฟล่ะคะแบบโลภไงคะอันข้างล่างเนี่ยเอาหน่อใหม่อันข้างบนเอาไปกราฟจริงๆก็ได้แต่คือถ้ามันใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องหาตอที่ค่อนข้างใหญ่เพื่อที่จะรองรับนี่ไงพี่เห็นตอบ้านคุณเดียว มันจะไม่คุ้มกับยอดที่มี จริงๆก็ได้ครับถ้าหาตอที่เหมาะสมพอก็ได้ครับแต่อย่างนี้ผมแนะนำครับตัดยอดรอหน่อค่ะโอเคลองตัดดูเลยค่ะว่าจะตัดขนาดไหนก็ตัดแค่ส่วนยอดโอ้ค่ะตัดแค่นี้พอครับ
ถ้าเราตัดตื้นไปเดี๋ยวทำให้ดู สมมติว่าถ้าเราตัดตื้นไปมันเป็นยังเป็นจุดอย่างเนี้ยคือบางครั้งเนี่ยจุดเนี้ยยังสามารถโตขึ้นมาได้ครับ จุดนี้ โตจากยอดตรงเนี้ยครับคือยอดไม่ได้หายไป ตรงนี้ยังโตแต่มันก็จะผิดรูปอ่ะ อ๋อ ครับเราก็คือ หน่อ ตัด ไม่ออก ครับ ตัดให้มันเป็นวงให้ยอดทั้งหมดเนี่ยหลุดออกไปหมดเลยอ่าฮะ ค่ะ ก็ลงมาน่าจะแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยลงมาสักประมาณ2 เซน 2 เซ ประ น มาณเนี้ยฮะ ค่ะ ก็ให้เห็นส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นวงฮะ ทีนี้ก็คือยอดหมดแล้วรอหน่อที่ออกมารอบๆอย่างเดียว ค่ะ ครับ อันนี้ก็เอาไปปลูกลงดิน เอาไปปลูกได้เลยครับ ปลูกแล้วก็รอออกหน่อ ตอนปลูกเนี่ยอย่าเพิ่งรดน้ำแล้วก็ป้องกันแผลไม่ให้โดนน้ ค่ะ ำสักประมาณ10 วัน เพราะว่าอันเนี้ยแผลใหญ่10 ถึง 15 วัน อย่าเพิ่งให้แผลโดนน้ำ ค่ะ ให้แผลแห้งสนิทก่อน ค่ะ ครับแล้วค่อยเอาไปเลี้ยงปกติ อ๋อ ครับ ค่ะ ก็ไม่ต้องทาอะไรเลยเนาะ ก็ถ้าหน้าฝนชื้นๆความชื้นในอากาศสูง ทายากันลาบนแผลก็ดีครับ เอาผงทาเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้เตรียมไว้ ค่ะ รับ ไม่เป็นไรค่ะ ครับ ที่บ้านมีค่ะ ดีครับ ได้ความรู้มาก็พอใจแล้วค่ะ ขอบคุณ ครับ มากค่ะ ครับ ค่ะ ครับ ขอบคุณ ผม ค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะ ครับ